วันเกิด2 ขวบน้องสายฟ้าน้องพายุแย่งกันเป่าเค้กน่ารักมากบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อและเป็นขวัญใจของป้านาของวงการบันเทิงเป็นอย่างมากสำหรับฝาแฝดหมื่นล้านแถมยังมีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆเลยสำหรับฝาแฝดสุดหล่ออย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุเป็นลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักของคุณแม่คนสวยอย่างชมพู่อารยาและคุณพ่อสุดหล่ออย่างไฮโซน็อตวิสรุตที่ต้องบอกเลยว่าน้องสายฟ้าและน้องพายุยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูและฉลาดมากๆด้วยและยังมีแฟนคลับติดตามเยอะไม่น้อยหน้าแม่ชมเลยก็ว่าได้ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักยิ่งโตยิ่งหล่อทั้งพี่ทั้งน้องเลยน่ารักที่สุดล่าสุดน้องสายฟ้าและน้องพายุอายุครบ2 ขวบแล้วและเค้กวันเกิดที่แม่ชมและพ่อน็อตตั้งใจมอบให้กับลูกชายในวันสำคัญก็ยังถูกตกแต่งอย่างดีแถมยังมีน้ำตาลที่ถูกปั้นเป็นรูปรถของเล่นชิ้นโปรดของทั้งคู่ถูกตกแต่งเอาไว้ด้วยในช่วงของการเป่าเทียนเพื่ออธิษฐานขอพรในวันคล้ายวันเกิดถึงแม้จะดูติดขัดไปบ้างเนื่องจากน้องสายฟ้าและน้องพายุยังไม่คุ้นชินกับธรรมเนียมแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นโดยมีคุณพ่อคุณแม่และคนสนิทภายในงานร่วมส่งเสียงเชียร์เอาใจช่วยอยู่เคียงข้างเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศฉลองวันเกิดที่ทั้งเรียบง่ายและอบอุ่นน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยจริงๆค่ะ